วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคุกกี้เนยสดลูกเกดสูตรคุกกี้ง่ายๆคุกกี้โฮมเมดคลิปนี้จะพาทำ2รสเลยก็คือรสวานิลาและรสกาแฟคุกกี้หอมเนยเพิ่มความอร่อยด้วยลูกเกดเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการตีเนยกับน้ำตาลจากใส่เป็นเนยเค็มเป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปตีเนยด้วยสปีดความเร็วกลางตีจนเนยอ่อนนุ่มและกระจายตัวตีจนเนยอ่อนนุ่มดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งใส่น้ำตาลไอซิ่งและเกลือลงไปเล็กน้อยจากร่อนน้ำตาลไอซิ่งลงไปผ่านกระชอนร่อนแป้งเพื่อนๆจะไม่ร่อนก็ได้จากใช้เนยเค็มใส่เกลือแค่1/8ถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ใส่เกลือประมาณ1/4 ช้อนชาใส่น้ำตาลลงไปหมดแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงจากนั้นก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน1ฟองถ้าเป็นรสวานิลาก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยใส่ไข่ลงไปในส่วนผสมจะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีไม่ต้องตีนานแค่พอเข้ากันก็พอเมื่อตีจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่ส่วนที่เหลือลงไปจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีจนส่วนผสมเข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่นมถ้าเป็นรสวานิลาก็ใส่นมสดธรรมดาแต่ถ้าเป็นรสกาแฟก็ใส่นมสดที่ผสมผงกาแฟเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปในส่วนผสมทั้งรสวานิลาและรสกาแฟทำเหมือนกันจากนั้นใช้ไม้พายสับแป้งและส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรานำส่วนผสมไปใส่ถุงบีบกันแจ็คใช้หัวบีบเบอร์ 6B นำไปใส่ในถุงบีบโดยวางซ้อนกัน2 ใบตักส่วนผสมใส่ถุงที่ใส่หัวบีบไว้ตักส่วนผสมใส่ถุงบีบในปริมาณที่สามารถจับได้ถนัดมือเมื่อใส่ถุงบีบแล้วให้รีดถุงเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำถุงนี้ไปใส่ซ้อนกับถุงเปล่าอีกครั้งหนึ่งต่อไปเราก็นำไปบีบใส่ถาดบีบใส่ลงในถาดที่ปูด้วยกระดาษไขรองอบโดยไม่ต้องทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดทั้ง2สูตรจะใช้หัวบีบเบอร์เดียวกันจากนั้นก็ตกแต่งด้านบนด้วยลูกเกดหรือเพื่อนๆจะใส่อัลมอนด์หรืออย่างอื่นก็ตามที่ชอบเลยค่ะวางลูกเกดลงไปบนหน้าคุกกี้ได้เลยโดยไม่ต้องแช่น้ำก่อนถ้าชิ้นไหนชิ้นใหญ่อาจจะตัดเป็น2 ท่อนก็ได้เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยถ้าฐานไหนยังไม่อบก็สามารถนำไปแช่เย็นรอไว้ก่อนได้แจ้งอบที่อุณหภูมิ150 องศาใส่ไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18 นาทีหรือจนกระทั่งสีเหลืองสวยเมื่อสุกแล้วก็นำคุกกี้ออกจากเตาพักไว้ให้เย็นจากนั้นก็แพ็คใส่กล่องได้เลยคุกกี้เนยสูตรนี้รสชาติหวานน้อยหอมเนยหอมกลิ่นกาแฟและวานิลาเป็นสูตรคุกกี้ง่ายๆไม่ต้องใช้วัตถุดิบเยอะเพิ่มความอร่อยด้วยลูกเกดปีใหม่นี้ลองทำคุกกี้แจกเพื่อนๆหรือญาติๆลองทำแล้วชอบรสไหนมากกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ